สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านท่ามกลางระบบเศรษฐกิจมหาภาคที่เต็มไปด้วยตัวแปรผันผวนแบบนี้นะครับผมอยากชวนทุกท่านตั้งคำถามเตือนสติกันสักนิดหนึ่งว่าพอร์ตลงทุนของทุกท่านเนี่ยมีแผงกันชนความเสี่ยงที่แข็งแกร่งพอที่จะสร้างกระแสเงินสดหรือปันผลมาหล่อเลี้ยงเงินต้นอย่างต่อเนื่องแล้วหรือยังครับเป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะโดยเฉพาะในยุคที่ตัวเลขเศรษฐกิจภาพใหญ่ดูเปราะบางแบบนี้นะคะใช่ครับคือวันนี้ทีมงานของเรามีภารกิจหลักในการเจาะลึกหรือว่าทำ Deep Dive รายงานงบการเงินไตรมาส 2 ปี 2569 ของทาง Tisco ครับซึ่งบอกเลยว่าสร้างเซอร์ไพรส์นำร่องกลุ่มธนาคารพาณิชย์ได้อย่างทรงพลังมาก ใช่ค่ะเรามีข้อมูลอ้างอิงทั้งจากตัวงบการเงินฉบับจริงของไตรมาส 2 นี้นะคะแล้วก็มีบทวิเคราะห์จาก Time UOB Kay Hian รวมถึง ASPS ด้วยค่ะเพื่อมาถอดรหัสกันว่าท่ามกลางความขัดแย้งของระบบเศรษฐกิจที่ซบเซาเนี่ยทำไมตัวเลขบัญชีขององค์กรนี้ถึงสะท้อนวินัยที่แข็งแกร่งออกมาได้ขนาดนี้งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันที่ตัวเลขพาดหัวข่าวที่สะกดสายตานักวิเคราะห์กันก่อนเลยครับคือกำไรสุทธิไตรมาส 2 ปี 2569 เนี่ยระเบิดฟอร์มทำไปได้ถึง 1,760 ล้านบาทเลยนะครับโอ้โหโตขึ้นตั้ง7.3%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือแบบ YOY เลยนะคะถูกต้องครับแล้วถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าก็ยังขยายตัว1.5%ด้วยส่งผลให้ครึ่งปีแรกกวาดกำไรสะสมทะลุ 3,500 ล้านบาทไปแล้วมันเหมือนเป็นการทลายความกังวลของตลาดที่เคยมองลบต่อกลุ่มธนาคารพาณิชย์ไปเลยนะครับจริงค่ะคือตัวเลขการเติบโตระดับนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยอย่างแน่นอนค่ะแต่มันมาจากฟันเฟืองรายได้หลักที่มีการปรับจูนมาอย่างดีอย่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิหรือตัว NII ใช่ไหมครับที่เห็นว่าโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยใช่ค่ะ NII ไตรมาสนี้โตถึง8.8%แบบ YOY เลยนะคะแต่ระดับ 3,621 ล้านบาทซึ่งความน่าสนใจมันอยู่ตรงตรรกะเบื้องหลังค่ะคือเขามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพอร์ตหรือ Portfolio Shift อย่างมีวินัยมากๆเดี๋ยวนะครับการปรับโครงสร้างพอร์ตที่ว่านี่คือเขาทำยังไงหรอครับในเมื่อดอกเบี้ยนโยบายก็ทรงตัวคือแบบนี้ค่ะเขาเลือกที่จะลดน้ำหนักในกลุ่มสินเชื่อเช่าซื้อรถใหม่ลงเพราะตลาดตรงนี้กำลังหดตัวและแข่งกันดุเดือดมากแล้วหันไปลุยตลาดที่มีอัตราผลตอบแทนขอบบนสูงกว่าค่ะพวกสินเชื่อรายย่อยกับจำนำทะเบียนรถยนต์ใช่ไหมครับถูกต้องเลยค่ะอย่างกลุ่ม High Yield Auto Cash แบรนด์สมหวังเงินสั่งได้อะไรพวกนี้นะคะพอขยายพอร์ตไปทางนี้ปุ๊บส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยก็เลยกว้างขึ้นชัดเจนเลยค่ะแต่พอพูดถึง High Yield หรือสินเชื่อที่ให้ผลตอบแทนสูงเนี่ยผมขอถามแย้งนิดนึงครับในยุคที่หนี้ครัวเรือนเปราะบางแบบนี้การที่ธนาคารหันไปลุยตลาดนี้มันไม่ใช่การเร่งทำกำไรระยะสั้นแล้วทิ้งความเสี่ยงก้อนใหญ่ไว้ในระยะยาวหรือครับเป็นข้อท้วงติงที่นักลงทุนหลายคนกังวลเลยค่ะครับเพราะเห็นสัดส่วนหนี้เสียหรือ NPL ก็อยู่ที่ระดับ2.3%ด้วยใช่ค่ะแต่ตรรกะความแกร่งที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ในแผนภูมิกันชนความเสี่ยงหลังบ้านค่ะคือถ้าเราไปดูอัตราส่วนเงินสำรองต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพหรือ coverage ratio เนี่ยตอนนี้เขายืนตระหง่านอยู่สูงถึง172%เลยนะคะโอ้โห172%แปลว่าสำหรับหนี้เสียทุกๆ100 บาทเขามีเงินเตรียมพร้อมรับแรงกระแทกไว้แล้ว172 บาทเลยเหรอครับใช่เลยค่ะมันคือโชคอัพซับแรงกระแทกชั้นยอดเลยค่ะธนาคารไม่ได้แค่ปล่อยกู้หวังผลตอบแทนสูงอย่างเดียวแต่เขาคุมหน้าตักและควบคุมสินทรัพย์ด้วยคุณภาพไปพร้อมๆกันด้วยแต่เดี๋ยวนะครับมีตัวเลขอีกบรรทัดหนึ่งที่ผมสงสัยคือค่าใช้จ่ายในการตั้งสำรองหนี้ศูนย์หรือ ECL ในไตรมาสนี้มันกลับลดลงอย่างโดดเด่นถึง22.6%เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าจนทำให้เครดิตคอสต์ลดลงมาอยู่ที่ระดับ100 basis points แบบนี้มันอธิบายได้ยังไงครับการที่ตั้งสำรองลดลงมันคือการทำให้กำไรดูสวยขึ้นหรือเปล่าครับไม่ใช่การตกแต่งตัวเลขแน่นอนค่ะคือสาเหตุหลักมันมาจากการที่พวกเขาใช้วิสัยทัศน์แบบมองไปข้างหน้าหรือ forward looking ไปแล้วตั้งแต่ไตรมาสแรกค่ะมองไปข้างหน้ายังไงครับคือในไตรมาสแรกเนี่ยเขาได้ตั้งสำรองส่วนเกินล่วงหน้าหรือที่เรียกว่า management overlay ไปอย่างหนาแน่นมากๆแล้วค่ะเพื่อรับมือกับความผันผวนจากราคาน้ำมันแล้วก็ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางคือเหมือนกักตุนเสบียงไว้เต็มโกดังตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วพอมาไตรมาส 2สถานการณ์ไม่ได้แย่ลงอย่างที่ประเมินขั้นเลวร้ายสุดก็เลยไม่ต้องตั้งสำรองเพิ่มหนักๆอีก
ใช่ค่ะถูกต้องเลย มันสะท้อนถึงการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพมากๆค่ะไม่ได้แปลว่าเขาลดการ์ดลงนะคะแต่การ์ดเขาสูงมากพอแล้วตั้งหาก เข้าใจเลยครับ ทีนี้นอกจากฝั่งดอกเบี้ยแล้ว รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยหรือ non NII ก็เห็นว่าโตขึ้นร้อยละ 2.9 ด้วย แต่ 1,484 ล้านบาท ท่ามกลางตลาดแบบนี้ เขาเอารายได้ส่วนนี้มาจากไหนครับ ฟันเฟืองที่ 2 นี้มาจากธุรกิจจัดการกองทุนเป็นหลักเลยค่ะ โดยเฉพาะ AUM หรือสินทรัพย์ภายใต้การบริหารในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ที่ยังขยายตัวได้ดี รวมถึงรายได้จากค่านายหน้าประกันภัยด้วยค่ะ มันเป็นรายได้ค่าธรรมเนียมที่มีเสถียรภาพสม่ำเสมอ ช่วยสร้างสมดุลกับพอร์ตได้ดีมากค่ะ ทิสโก้นี่เหมือนเรือที่แล่นฝ่าพายุเศรษฐกิจ แต่กลับเร่งเครื่องได้เร็วกว่าเดิมจริงๆนะครับทั้งบุกและรับไปในตัวเลย ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราสแกนลึกเข้าไปที่รากฐานของหน้าตักเงินทุนหลังบ้าน ซึ่งเป็นตัวชี้วัดความอยู่รอดที่แท้จริง เราจะเห็นระดับส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety ที่แข็งแกร่งมากค่ะ น่าสนใจครับสถิติเงินกองทุนเป็นยังไงบ้างครับ อัตราส่วนเงินกองทุนชั้นที่ 1 หรือ Tier 1 Ratio ของเขานะคะ ทรงตัวอยู่ในระดับสูงทะลุร้อยละ 18.7 เลยค่ะ ในขณะที่เกณฑ์ขั้นต่ำของธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดไว้แค่ร้อยละ 9.5 เท่านั้นเอง โอ้โห สูงเกินเกณฑ์ไปเกือบเท่าตัวเลยนะครับ แล้วถ้ารวมทั้งหมดนะครับ อัตราส่วนเงินกองทุนทั้งสิ้น หรือ total capital ratio หรือที่เรียกกันว่า BIS ratio เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณร้อยละ 22.0 ค่ะ เทียบกับเกณฑ์ขั้นต่ำที่ร้อยละ 12 แบบนี้ไม่ใช่แค่ร่มชูชีพสำรองแล้วนะครับเนี่ยมันคือบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กชัดๆเลย ผมอยากให้คุณอธิบายขยายความนิดนึงครับว่า หน้าตักที่หนาขนาดเนี้ยมันมีความหมายยังไงต่อผู้ฟังที่ต้องการรักษาเงินต้นระยะยาวครับ ได้เลยค่ะ การมี BIS ratio สูงในระดับขอบบนแบบนี้หมายความว่า บริษัทมีความยืดหยุ่นเชิงโครงสร้างมหาศาลเลยค่ะ สมมุติถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรง เขาก็สามารถรองรับได้โดยไม่จำเป็นต้องรบกวนผู้ถือหุ้นเพื่อขอเพิ่มทุนในระยะสั้น ซึ่งการเพิ่มทุนมักจะเป็นฝันร้ายของนักลงทุนเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เพราะมันไปเจอจางมูลค่าหุ้น นี่คือความโปร่งใสของระบบที่ค้ำยันราคาปลอดภัยเอาไว้ทำให้เขาสามารถขยายธุรกิจในอนาคตอย่างมั่นคงด้วยค่ะ ครับจากโครงสร้างหลังบ้านที่แข็งแกร่งดังบังเกอร์คอนกรีตท้ายที่สุดแล้วสถิติทั้งหมดนี้เนี่ยมันสะท้อนกลับมาเป็นคุณค่าและกระแสเงินสดในกระเป๋าของผู้ลงทุนยังไงบ้างครับ ตราผลตอบแทนจากส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ ROE ของที่นี่ โดดเด่นยืนหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ระดับร้อยละ 15 เลยนะคะ ร้อยละ 15 ในยุคที่เศรษฐกิจโตต่ำแบบนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาดูสถิติความถูกแพงกันบ้าง ค่า PE อยู่ที่ราวๆ 14.65 ถึง 14.95 เท่า และที่สำคัญค่า PBV เนี่ยปาเข้าไป 2.19 ถึง 2.24 เท่าเลยนะครับ ค่ะ ค่อนข้างสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ทั่วไปเลยทีเดียว ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากชวนตั้งคำถามแย้งเชิงตรรกะสักนิดหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ PBV ทะลุ 2 เท่า แถม PE ก็สูงกว่าเพื่อนในกลุ่มขนาดนี้ มันไม่แพงเกินไปหรือครับ ปกติหลักการลงทุนมักจะสอนให้เรามองหาของที่ราคาถูก เพื่อจำกัดความเสี่ยงไม่ใช่หรอครับ เป็นประเด็นที่คลาสสิกมากค่ะ ตรงนี้เราต้องมาแยกให้ออกระหว่างคำว่ากับดักมูลค่าหรือ value trap กับสินทรัพย์พรีเมียมค่ะ มันต่างกันยังไงครับ คือของถูกที่ PBB ต่ำๆเนี่ยบางครั้งมันคือ value trap นะคะคือของที่คุณภาพสินทรัพย์ในบัญชีอาจจะกำลังด้อยค่าลงเรื่อยๆซื้อไปก็อาจจะจมได้ค่ะ อ๋อ ถูกแต่คุณภาพไม่ดี ใช่ค่ะ แต่สำหรับที่นี่มันคือ Premium Fortress หรือสินทรัพย์พรีเมียมที่มีป้อมปราการแข็งแกร่งค่ะ การที่นักลงทุนยอมจ่ายในระดับราคาขอบบน ทะลุ Book Value ไป 2 เท่ากว่าเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่ได้ซื้อแค่สินทรัพย์ แต่เขาซื้อความเสถียรภาพในการทำกำไร และ ROE ที่ร้อยละ 15 ต่างหากค่ะ เข้าใจแล้วครับ คือยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อแลกกับเครื่องจักรผลิตเงินสดที่ไว้ใจได้ ถูกต้องค่ะ ซึ่งเครื่องจักรนี้ล่ะค่ะที่ทำให้นโยบายการจ่ายปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละ 50 ของกำไร สามารถทำได้อย่างต่อเนื่องทำให้คาดการ Dividend Yield อยู่ในระดับสูงถึงร้อยละ 6.15 ถึง 6.43 เลยค่ะ ถือเป็นหลุมหลบภัยชั้นดีที่จะปั๊มปันผลหล่อเลี้ยงเงินต้นในระยะยาว ป้องกันไม่ให้เงินต้นเกษียณของเราต้องเผชิญกับดักมูลค่าจริงๆนะครับ ใช่ค่ะ นี่คือพิมพ์เขียวหุ้นปันผลอมตะค้ำพอร์ตเกษียณที่แท้จริงเลยค่ะ เยี่ยมเลยครับ ถือว่าวันนี้เราได้ตรอดบทเรียนกันอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ
ทิสโก้ในไตรมาส 2 ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงพิมพ์เขียวของการบริหารงานที่เฉียบขาด ผ่านวินัยการรักษาความปลอดภัยทั้ง coverage ratio และ BIS ratio ควบคู่ไปกับการรุกขยายพอร์ตอย่างมีแบบแผน จนสร้างกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งเหนือตลาดได้ และก่อนที่เราจะจบกันไปนะคะดิฉันมีข้อคิดทิ้งท้ายให้ทุกท่านลองไปจินตนาการต่ออย่างลุ่มลึกดูค่ะ ว่ามาเลยครับ คือในสภาวะที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่นะคะเขายังสามารถคุมบังเหียนทำ ROE ได้ถึง15%พร้อมแจกปันผลเกิน6%ภายใต้กลยุทธ์อนุรักษ์นิยมขั้นสุดแบบนี้ ลองจินตนาการดูสิคะว่า หากฟันเฟืองเศรษฐกิจโลกกลับมาหมุนเต็มรอบเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ ธนาคารที่มีเงินทุนล้นมือแห่งนี้ จะเลือกปลดปล่อยกระสุนทุนส่วนเกินออกมาลุยตลาดเพื่อสปริงตัว หรือจะยังคงกอดปรัชญาปลอดภัยไว้ก่อน นี่เป็นอะไรที่น่าติดตามวิเคราะห์มากๆค่ะ โอ้โห เป็นโจทย์ที่น่าเก็บไปคิดต่อยอดจริงๆครับ และสำหรับช่วงท้ายนี้นะครับ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks หรือ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่รวมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัด คัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับ ค่ะ ต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนจริงๆค่ะ ครับและสำหรับผู้ฟังท่านไหนที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียน วิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความทุกข์แพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นหรือคดีขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับ รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะ ใช่ครับ แล้วก็คำถามทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ครับ หลังจากชำแหละพิมพ์เขียวงบไตรมาส 2 กำไร 1,760 ล้านบาทของทิสโก้ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยขับเคลื่อนหลักที่ค้ำประกันเสถียรภาพพอร์ตลงทุนระยะยาว คือความสามารถในการปั๊มรายได้ค่าธรรมเนียมโตทุกกลุ่มธุรกิจ หรือวินัยการรักษาระดับส่วนเผื่อความปลอดภัยผ่าน BIS ratio ที่สูงขอบบน คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยครับสำหรับวันนี้การวิเคราะห์เชิงลึกของเราคงต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ